ชิลลี่อยากกินขนมเหรอชิลลี่จะอ้อนแบบนี้ไม่ได้นะใช่ชิลลี่จำได้ไหมชิลลี่มาจากวัดนะมัมมี่เก็บชิลลี่มาจากวัดที่จริงแล้วชิลลี่เป็นแมววัดนะเข้าใจไหมอย่าทำร้ายข้าวของแบบนี้มัมมี่จะจับไปปล่อยวัดเหมือนเดิมเข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมเนี่ยตอนเบบี้มัมมี่ก็ไปแบกเอามาจากวัดเนี่ยจะแบกกลับวัดได้ไงเนี่ยฮะถ้ามันดื้ออย่างนี้ทำลายข้าวของไปชั่วเลยจะขโมยโทรศัพท์แม่ทำไมชอบจังเลยนะการ์ตูนในโทรศัพท์Silly, come on. You like to play like that, no? Yo.